ดีครับสวัสดีครัสวัสดีครัขอบต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยกับคอนเทนต์นี้นะครับคอนเทนต์เรื่อง Only Friends Dream On นะครับอันนี้เป็นรีแคปของ EP 9จ้ะอย่าพูดตามตรงว่าขอจบการรีแคปเพียงเท่านี้สวัสดียังครับไม่จบไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้โชว์สิ่งนี้เอาคิ อ๋ ด อ ว่า โอเคอ่ะ ก่อนจะ ทุก จ คน บ ก่อนจะจบดูเลยเงี้ย พี่ปอแต่ EP นี้ไม่น่าจะใช่ดีมออนนะน่าจะเป็นดีมออฟแล้วนะ EP หรอ นี้ เราปิด ไม่ สวิตช์เหรอ ถือว่าเป็น มัน กา ส ร ลายดอกฝ้ายบานเลย EP นี้ เป็นการเวลคัมป้าแล้วเวลคัมลุงกลับ หรอ มา ไม่ได้มาหลาย EP พอมาปุ๊บ ก็ต้อนรับด้วยดอกไฟเหมืองเลยเฮ้ยที่ผ่านมาอย่างเงี้ย ดอกกระเจียวบานเลยอ่ะ เอ โอ้ อ โห จริงอีกไม่นานก็คงสีสาวเงี้ยเหรอ จริงเดี๋ยวโดนลิข หล สิ อ ท ก ธิ์พี่ปอ ไม่โดนหรอกเพราะร้องเพี้ยน คือหลอกป้าและลุงประมาณครึ่ง EP โอ้โหหวานโยก ไม่ คือเตยหอม คือพอรักเตยหอมแล้วมันทิ้งทวนไว้ทิ้งท้ายแต่ละประโยคแต่ละคำที่พูดอย่า ใช่ ทำให้ลูกพ่อเสียใจนะ อย่าทำให้แจ็คมันเสียใจอีกนะเขาอุตส่าห์ให้โอกาสแล้ว มันนอกใจพี่ นะ คือฉันเห็นคือเห็นตั้งแต่พี่สาวแล้วว่าแบบมันมาแน่ มันต้องเล่นสอ แล้ว งรอบ แล้วยายดีน่ะโดนพี่สาวไปหลายหมัดไงเห็นไหมที่เราคุยกันอ่ะเขา ต ดี อกล อย่าง ง เล นั้ ย น นะ เขาดีอย่างนี้เขา ตะ ให้ ปู โอกาส ตัวที่หนึ่งตอกลง อืม ตะปูตัวที่ส ตะ อง ปูที่มุมขวา ตอกลง มุมซ้ายเนาะพี่ปอนเนาะขวา ใช่ บนซ้ายบนขวาล่างซ้ายล่างตอกครบเลยอ่ะ ตอกครบ แล้วก็ฝังกลบเลย อืม ฝังกลบด้วยอะไรดีนโชคดีนะ ที่มีแจ็ค โอ้โห อันนี้คือยกดำเทดินเลยใช่ไหมพี่ปอน รถบรรทุกยกดำเทดินกลบเลย หรือไม่ก็ กลบ ขาย ไม่ได้กลบด้วยเสียมนะเพราะต้องทีเดียวเลย หรือไม่ก็อารมณ์แบบเข็นเข้าเมนอ่ะ โอ้โห โอ้ย แบบ นอกจากตะปูตะปาโรงแล้ว ก็ต้องมีพานพุ่มด้วย ครับพี่พี่ปอนยังไม่ไว้ใจเหรอพี่ปอนยังแอบเห็นอะไรเหรอแอบสังเกต ไม่คือไม่รู้คือเอาเข้าจริงแล้วส่วนตัว ถ้าสมมติว่ามันเป็นลาฟี่แบบนี้จริง ๆ นะ คือ ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าถ้าลาฟี่มันเปลี่ยนแบบนี้จริง ๆ อ่ะ พี่รู้สึกว่า world building ของตัวลาฟี่อ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปโดยแบบโหมันไม่คือเรื่องมันมาแบบโป๊ะคนหนึ่งจะเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะบุคลิกภาพแบบ intention หรือว่าวิธีการแสดงออกขนาดนั้นน่ะ พี่รู้สึกว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนทั้ง world building ได้ คือถ้าจะเปลี่ยนทั้งหมดคันนี้ยมันต้องไปเผชิญอะไรสักอย่างเหตุการณ์แบบปึ้ง ที่หนักกว่า เปลี่ยน นี้ นี้ปะ หรือ ที่หนัก และใช้เวลากับตัวเองได้มากกว่านี้ แล้วตระหนักรู้กับตัวเองได้มากกว่านี้ การการทำให้ไอการดูคลิปแบบรายการของคนนั้นที่แบบโอ้กูก็จริงๆแล้วกูก็รู้สึกแหละ แต่ตอนนี้กูรู้สึกมากขึ้นเพราะเขาเป็นแบบเหมือนเป็นภูเขาให้เราพิงอ่ะ ได้ขนาดนั้นอ่ะ มันมีคนนี้คนเดียวอ่ะ คือมีเขาแล้วเราไม่เจ็บอ่ะแน่นอนคือคนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเจอเส้นมาแบบนี้ทั้งหมดอ่ะพี่รู้สึกว่าเร็วไปทัมมิ่งมันกระชั้นเกินพี่รู้สึกว่าบุคลิกมันไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรได้ขนาดนี้ แล้ววิธีการทรีตตัวละครตัวเนี้ย กับตัวละครตัวอื่นน่ะขนาดแจ็คอะมันยังไม่แบบพุชตัวเองเข้าไปขนาดนี้เลยเนกออกไหมแต่ตอนนี้มันแบบตัดไข่เค็มตัดผัดหนำเลียบตัดอะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกแบบอะไรวะ มันแปลกขนาดโลมยังบอกแปลกเลย คือเราแล้วตัวละครพี่เชื่อว่าตัวละครเหล่านี้มันไม่ได้มาเป็นเลเยอร์เดียว แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าตัวลาฟี่เขาหักดิบว่าเขาเลือกโลมเลย อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ มันแปลกถ้าความคิดเปลี่ยนอ่ะป้าเชื่อนะแต่ว่านิสัยใจคอมันเปลี่ยนไปด้วยคนอย่างลาฟี่มันตักกับข้าวให้คนอื่นได้เหรอวะพี่ปอน นึกออกไหมเนี่ยแหละคือพี่เลยรู้สึกว่า คือถ้าเขาไปเจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วมันเห็นแล้วมันแบบว่าเกิดความสลดสังเวชกับชีวิตแล้วจริง ๆ นะเอาตรงๆแบบเนี้ยแล้วมันได้ตระหนัก มากๆ แล้วมันได้ตระหนักรู้จริง ๆ ว่าที่ผ่านมามันคือแบบกูไปอยู่ไหนมาวะอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆเริ่มเปลี่ยนมันเชื่อ
แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนหค่ะรือว่าจังหวะที่กำลังจะเสียอีกคนเนี้ยไป อันนี้หมายถึงสามารถทำว่าได้หมายถึงว่ายายโลมเอ้ยไม่ใช่ยายโลมอ่ะกำลังตัดสินใจแล้วว่าอ๋อถ้ามึงไม่ได้เลือกกูก็ถอยแล้วอยากจะใส่ทิ้งเกียร์อาดึงแล้วรั้อะไรองไว้ยากจะยืแบบเนี้ย้ออ่ะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเข้าใจได้แต่ว่าส่วนตัวพี่รู้สึกแบบอันเนี้ยคือไม่เอาตรงๆวิธีการสร้างคาแรคเตอร์แบบเนี้ยแล้วโฮลวิลดิ้งมันเปลี่ยนเร็วขนาดเนี้ยคือเราไม่อยากเชื่อเราไม่อยากเชื่อแล้วเราเชื่อแล้วเราเชื่อในความแบบเลเยอร์หลากหลายของตัวละครที่มีทุกตัวในในซีรีส์ในเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้อ่ะมันก็เลยรู้สึกแบบมันคือคนที่แบบว่าเส้นที่บางที่สุดตัวละครที่บางที่สุดอ่ะคืออาโน อืมตัวนึกออกไหมคือแบอืบเนี้ยมวิธีการแบบเนี้ยคือมันเล่นแบบไต่ระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราเห็นกราฟมันพุ่งอย่างแบบพุ่งขึ้นเรื่อยๆเป็นอืมสเต็ปอาโนคือไม่ใช่คนซับซ้อนที่สุดแล้วในอะไรเนี้ยอย่างเงี้ยแต่คนอื่นอ่ะมันฉกได้ไงมันวกมันเลี้ยวมันได้มันยูเทิร์นมันรีเทิร์นได้หมดการที่แจ็คจะแบบว่าเอาละไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูจะเสียคนนี้ไปปุ๊บเราต้องหยุดเรื่องคิดมากแล้วก็มาจับมือดีนอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยคือกูต้องออกมาจากเซฟโซนแล้วเราจะอันเนี้ยมันเราเห็นเหล่าเนี้ยเราเห็นตัวละครเหล่านี้มันมีเลเยอร์ที่มันแบบซับซ้อนอ่ะแล้วเขาแฮนเดิลได้แล้วโฮบิลดิ้งเขาแล้วแบบ world building เขาเป็นแบบนี้จริงๆของตัวละครเห็นไหมเราเห็นตัวละครแบบอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมแต่ว่าอืมพอมันเป็นลาฟฟี่อย่างเงี้ยพี่ว่าแกว่งส่วนตัวพี่นะถ้ามันเปลี่ยนไปได้จริงๆพี่ว่าไอตัวละครเนี้ยซีอีของอีพีเนี้ยทำให้ตัวละครเนี้ยแกว่งเข้าใจพี่ไหมอืมอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าแล้ววิธีการนำเสนอส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันแบบใช่เหรอวะมันกำลังจะหลอกเราอยู่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยมันราฟมันฟี่ มันมันมันยังดูมีความน่าสงสัยในตัวละครนี้อยู่ถูกอย่าบอกว่าน่าสงสัยเลย มันมีความไม่น่าเชื่อใจกับสิ่งที่เราเห็นอ่ปอากำลังคิดว่ายายรัฟฟี่กำลังเล่นละครตบตาทุกคนอยู่ ซึ่งนางนางไปแบบอาจจะเป็นอยู่ประสานเบื้องหลังนางอาจจะประสานไม้ร่วมมือกันกับอีบยายพีอสตันทนี้พีชพีชอ๋อแล้วชีบอสตันเป็นคนดีคือบอสตันอ่ะมันเหมือนมีเรือธงของมันอย่างหนึ่งอืมกูไม่ทำคนเมาไม่จริงอันนี้ไม่จริงไม่หมายถึงว่ามันเพราะว่าคือนางได้กับตัวครั้งแรกที่นางได้ตัวเพราะตัวเมาแต่ไม่ได้เมาเพราะประชดไงอ่าคืออย่างนี้คือส่วนตัวพี่ว่ามันอย่างนี้ปึ้งแล้วมันบอกแล้วนะมันบอกแล้วนะมันรู้ตัวมันอะไรนะ รู้ตัวมันเฮี้ยรู้ตัวเฮียแต่เนี้ยมันคือ development อันเนี้ยมันต่างกันกับของลาฟี่นะของนิกอ๋อของลาฟี่รัฟฟี่เพราะอันเนี้ยมันคือมีdevelopment ของตัวละครอืมอืมเข้าใจพี่ไหมมันมีว่าเว้ยมันผ่านมาแล้วมันมาสารภาพตรงเนี้ยแล้วว่ามันผ่านมาแล้วอะนึกออกปะมันรู้แล้วว่ามันอะไรอ่อย่างเงี้ยาอ๋อครั้งแรกอะมันเฮี้ยเพราะเพื่อนเมานางเมานางก็ยังเอาแต่มันผ่านอันนู่นอันนี้มาแล้วมันก็อาจจะมีเริ่มสำนึกแล้วได้อ่าอะไรอย่างไอเงี้ยการที่บอกว่าไปนัว3 ตัวได้จ้ะอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกันนะเพราะอันนั้นไม่ได้เมา อ่าอืมอ่าอ่าอืมแต่ถ้าสมมุติว่ามึงเมาเพราะว่ามึงไปทะเลาะกับคนนั้นมาคนนี้มาปั๊บแล้วว่ามึงเมาว่ามาเอากับกูอันเนี้ยเป็นเรือธงของนางที่นางจะไม่ทอ่ำส่วนาตัวนะพี่ว่าเพราะอันนี้พี่ว่ามันมีประสบการณ์มันสอนแหละแล้วอันเนี้ยมันบทมันก็บอกแล้วว่าเฮ้ยต่อให้เฮี้ยแค่ไหนอะประสบการณ์มันก็จะบอกเหมือนกันคนเราด้วยความเป็นมนุษย์เรามี human error อยู่แล้วทุกคนสามารถผิดพลาดได้แต่เมื่อผิดพลาดต้องมีการพัฒนาได้เช่นกัน อืมแบบเนี้ยคือสิ่งตัวก็เป็นเนี้ยมันความเป็นไปได้เพเออราะว่าอีตัวละครนี้มันประสบการณ์มันผ่านอะไรมาเยอะแล้อ่าวในเอาตรงๆในหมู่มวลเนี้ยคนที่มีเซ็กส์กับชาวบ้านเยอะที่สุดก็คืออีบอสตันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนางสามารถจำแนกไทป์ได้ว่าคนที่มันสามารถมีอะไรได้ด้วยหรือเคยมีอะไรมาก่อนหน้านี้ด้วยอันอืมได้แก่อะไรอย่างไรบ้างเพราะขนาดในอืรถมันก็มทำมาแล้วเพราะว่าแต่การถ้าเราพูดถึงตัวละครอื่นอ่ะนางไม่ได้มีอะไรกับคนอื่นเนาะนางถูกไหมมีอะไรกับแฟนตัวเองอย่างเดียวเลยพวกตัวละครถูกป่ะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นถ้างั้นทำไมถึงเลือกเอาบอสตันกลับมาในอีพีนี้ล่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่ไม่มีคู่เพราะว่ากำลังคิดว่าถ้าสมมติว่ากำลังจะบอกว่าเอากลับมาเพื่อที่จะซ้อมละครเวทีพอใกล้ถึงแล้วอีพีที่แล้วก็ใกล้เหมือนกันก็มีซ้อมเหมือนกันแต่ตัวละครตัวนี้ไม่กลับมาแต่กลับมาด้วยบอสตันเนี่ยมันน่าจะต้องมีอะไร
อ่จุกกี้กำลังคิดว่าแบบว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นใช่ไหม อ่า มัน ใช่ ไม่ใช่แค่ คือถ้าคิดว่ามันมีความสำคัญในการซ้อมละครมันควรมาทุกรอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจุก ใช่ อื ถู ม กแล้วอยู่ๆอันนี้ก็โผล่ แล้วอ ขึ้ ยู่ น ๆวัน มา นี้โผล่มาแล้วกั อื น ม เดินเรื่องดัน อื แด ม ง อืม พอดี ส่วนตัว เป๊ะ ส่วน เอ ตัวพี่ อ รู้สึกว่าสิ่ง message ที่บอสตันมันพูดอ่ะเนี่ยมันคือมาเพื่อการนี้ เข้าใจพี่ป่ะคือ อืม development ของตัวละครทุกอย่างทุกคนมันเกิดความผิดพลาดได้ในชีวิตในอดีต แล้วก็มันสามารถเนี่ยแหละ มันตื่นรู้ได้ มันเรียนรู้ได้ แล้วมันสามารถแก้ไขได้พัฒนาได้ ส่วนตัว ส่วน พี่ ตัว นะ คิดยังไงรู้ป่ะ อ่า ส่วนตัวคิดแบบอีกแบบหนึ่ง ว่า พีทเนี่ย ได้กับบอสตัน เหรอ แล้วก็ไปสเล แล้ว กั เอา นเงี้ย ค เหร ลิ อ ปอะให้บอสตันแล้วบอสตันเนี่ย ปั่น หาก ระ ต้อง แส พอเปิดปะปุ๊บแล้วก็อันเนี้ยคือเล่นละครเพื่อที่จะให้ตัวเนี่ยไว้ใจนางแล้วกลับมาหานางด้วยตัวเอง ฉันว่าลงทุนเกินไป ก็คื นา อง ซั ไม่ บ ได้ ซ้อ ช น อบ เกินไม่น่าจะใช่อี ซั บบ อส ส่วน ตั ซ้อน น ตัว นี่ ส่วนตัวพี่ว่านางไม่ได้ชอบตัวขนาดนั้น นางแค่อยากได้ เหรอ ตอนแร ไม่ ก รู้ นะ เพราะว่าเอาเข้าจริงนะ ถ้ามาถึงซีนนี้แล้วนะ แล้วนางจะแบบว่าชิเตอิริโยอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็สามารถทำได้เลยเนกอะปะ จริง มันไม่ได้ยากอ่ะ ถ้านางทำเพื่ออยากได้ตัว มันไม่ได้ยาก อืม ซีนนี้คือมันพร้อมแล้วถูกปะล่ะ จริง ความ นางคงจะไม่ต้องมามีคำพูดอะไรหวานหูสวยหรูขนาด ถู นี้ กไหม ใช่ไหม ถูกไหม เพราะยั ถู ง ก ไง ไหม ตัวก็คือปลดทุก กด สิ่ง ดุ อ ม ย่าง แล้ว พร้อมแล้วอ่ะ ถูกมันไม่ต้องมา แค่ นั่ง อยากได้ ก็ นึก คิ อ ด อก เล มาย คือ นางลอดซุ้มกระดังงามาแล้วค่ะนึกออก เอ มา อ ไม่รอ แต่ ดหรอก ถ้าสมม ค่ะ ติว่านั้นได้แต่ตัวแต่ยังไม่ได้ใจกลับไปไง ไม่แคร์หรอกบอสตันอ่ะ เหรอ จูกถ้าเกิดมันทำขนาดนั้นนะมันคงไม่ได้อยากได้หัวใจ นึกออกไหม ถ้ามัน นางอยาก วาก ลับ ง มา แผ คบ น ปะ ว่าปล่อยคลิปนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยลุงว่ามันแค่อยากได้แล้ว ถ้าได้เสร็จมันก็จบ ก็อย่างที่พี่ปอนว่าไม่งั้นมันคงไม่มานั่งคำพูดสวยหรูว่ากูไม่อยากให้มึงเสียใจไปตลอดชีวิต จริง เหร แล้ว อ แบบว่ามือล้วงไปถึงขนาดนั้นแล้วกระชา ถู กออกมา ก เนี่ยมันไม่แบบว่าฮัลโหลเฮ้ยอย่างเงี้ย มัน อื ไม่ใช่อ่ะ ม ส่วนตัวนะ อันนี้คือส่วนตัว อันนี้ก็คือความคิดของจุกกี้อย่างนี้นะเป็นต้น พี่ผ ยัง มก็ ถาม ส่วน เพิ่ม ตัวแต่ส่วนตัวเหมือนพี่พร เลิศ ยังถามเพิ่ม อ่า ว่า มีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวนิดหนึ่ ว่าง ว่าสมมุติว่าถ้าอีฉันเป็นตัว อืม และอีฉันได้คลิกมาแบบเนี้ย อืม จะโวยวายเลยแบบนี้เลยเหรอ โวยวายทันที ถูก ทันที่เห็น จริงเหรอ จูกความหน้ามืดของแฟน ของคนที่เป็นแฟนจับเหมือนคนที่จับว่าได้แฟนได้ว่ามีชู้อ่ะ แล้วตัวอายุเท่าไหร่ เอ๊ะตัว ตอ มัน น เป็น พี่ ตอนเป็นเพื่อน เออ จุกต้องเปรียบเทียบว่าสมมติว่าตอนแรกนางยังไม่ได้เป็นแฟนกันกับอาโนนะแล้วนางไปเห็นคลิป อ่า อ่า นางจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่า คือนั่งเป็นแบบว่าพงสร้อยร้อยระยา ถูก นั่งแบบน้ำตาริ แล้ น วว่าอาจจะเก็บไปทะเลาะกันกับดีนน่ะที่ อ บ้า ย่าน งเงี้ยแล้ว ไป ก็กลับ ด่า ไปแบบ ดี ว่า นที่บ้านว่ามึงทรยศกูได้ยังไง อ่า อะไรอย่างนี้ คือจะพุ่งขึ้นไปโวยวายตรงเวทีเลยโดยที่ เฮ้ย ถ้าเป็นฉันนะ ฉันรู้ว่าดีนนะคือเพื่อนสนิทนะ ฉันจะถามมันเลยว่า อะไรยังไงแบบไหน ฉันจะไม่ไปแหก แหก อันนี้ เลย อัน ขนาด นี้ นั้นนะ อันดับที่หนึ่งก่อนนะ อันดับที่หนึ่งก่อนช่วงวัย เหร ช่ว อง วัย เหรอ อันดับที่สองนางคิดว่านางคือสิ่งที่มีความสุขที่สุดละนางคือได้ผู้คนนี้มา คือ แล้วได้แล้วมันแบบมันผู้ชายในฝัน ปวด น่ะ ที่สุดนะ แฟนเรากับเพื่อนรักเราอ่ะ เพื่อนที่รักที่สุดกับผู้ชายที่คุณรักมันนานมากอะไรอย่างเงี้ย คิดดูอ่ะ เห วัน ร หนึ่ง อ ดีกรีพี่ปอนมาแย่งแฟนเจ๊จุกอ่ะเจ๊จุกจะเดินไปถามพี่ปอนเกิดอะไรขึ้นไม่ พี่ปอนได้กันจริงไม่ละอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทาง อ ที่ ย่าง เป็น นี้ เพื่อน นะ สนิทมาก อันนี้ก่อน นะ นะ อันนี้คือต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนหนึ่งอย่างตุกกี้ พฤติกรรมของมนุษย์เราไม่เหมือนกัน อ่า อันนี้หนึ่งพฤติกรรมของมนุษย์เราไม่เหมือนกัน การแสดงออกของมนุษย์เราไม่เท่ากัน ทั้งที่เรื่องมันเท่ากันนะเรื่องแบบสถานการณ์เดียวกัน แต่วิธีการแสดงออกต่างกันโดยสิ้นเชิงทำไมบางคนพูดเบาทำไมบางคนพูดดังทำไมบางคนตะโกนในแมสเซจเดียวกัน นี่คือพฤติกรรมที่ต่างกัน เราได้ไปอยู่ในสถานการณ์นั้น อย่างไร คือมึงกล้ามาแบบอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วพี่ก็เชื่อว่าตัวมันคืออันเนี้ยเป็นหนึ่งอย่างที่มันสามารถพิสูจน์ได้ว่า
ตัวมันก็เลิศตัวมันก็หลายตัวมันก็แม่ก็คือแม่ ฉันก็หนึ่งในตองอูอย่างนี้ เออ ไม่ใช่หนึ่งในตอง แล้วด้วยความเสียใจ ถูกไหม ด้วยความเสียใจที่มันครุอยู่ในนั้นน่ะเนาะ นางก็ ฉันว่าพี่เห็นนะ แต่ละแม่ผม เออ ม้วนมาเหมือนกัน เพื่อน น่ะนึกออกมา เพื่อนกับ โอ้ ห โห ลัวเอาง่ายๆเห็นเพื่อนกับหลัว คือตัวเป็นคนที่แสดงออกแรงอยู่แล้ว ตอนที่รั ถู กเอ่ย ก ของนางก็แสดงแรง จูกแล้ว เธ จู อ กเห็นไหมล่ะคลิปอะมันตัดมาแค่ตอนเขาก้มลงไปนัวกัน แล้วก็จบ แล้วมันจินตนาการเองไง ตรงจังหวะนั้นคือเอาต่อจากนี้ มันทำให้อะไรกันต่ออะไรอย่างนี้จำได้ไหมที่นางไปถามมาหลังจากนั้นมึงไปเอากันใช่ไหม เห็นไหม อื ในหัว ม มันจินตนาการไปแล้ว มันเห็นแค่นี้แล้วจินตนาการไปแล้วว่าตรงนั้นตรงนี้ท่าไหนท่านั้นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันไปหมดแล้ว เรื่องราวเหล่านี้กับช่วงวัยเนี้ยโอ้โหจุกี้ไม่งั้นมันไม่โวยวายวีนแตกขนาดนั้นหรอก มัน unlimited unexpected ที่แท้ทรู จริ ถึ ง งแม้ว่าตอนจบสุดท้ายจะไม่มีอะไรกันก็ตาม ก็ไม่ จริ ได้ งก็ กู จริ คิด ง ว่า จำที่ ดี นาง มันก็ พู ต้ ด อง ได้ ดี ไหมล่ะ ค่ะ จำที่นางพูดกับดินหน้าบ้านได้ไหมล่ะ ต่อให้มึงไม่ได้ทำอะไรกัน แต่มึงก็ไม่ควรไปทำแบบนี้กับผู้ชายของมันน่ะ ใช่ เพื่อน ก็ไม่ เขาเรียก ก็ อะไร ไม่ แฟ ควร นของ เริ่ม เพื่อนน่ะ แต่ก็ มันไม่ พูด ควร ว่า เริ่ แค่ ม ก แต่ อด แรก แค่ แล้ว กอดกันก็เฮี้ยแล้วอ่ะที่ไอ้นี่พูด อย่า แจ็ ลื ค ม พูด นะ อ่ะ มันมีมาตลอดความสั่งสมนะ อืม นางสั่งสมมาโดยตลอด และในที่สุดนางก็กำชั อ่า ยมาได้ แต่ว่านางกำชัยแล้วแบบในมือนางอีดอกขี้นึกว่าเพชร อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบโอ้โหแต่ว่าแป๊บเดียวแหละ เรื่องราวเหล่านี้มันนอนคุย เอาจริง เรื่องราวเหล่านี้มันนอนคุย มันได้แก้ จริง ไขตรงใดเดี๋ยวหาย คือทันทีที่ยายตัวเปิดประตูให้อาโนเข้า อา ไป โน ในห้องได้จบเลย จบ คู่เนี้ยจะคืนดีกัน แต่ จบ ตัวกับดีนอ่ะ อัน จะ นั้น ยาย าก ก อันนั้น แฟ ยาก น เพ จะ ราะ ดี ว่า กันแต่เพื่อนจะไม่ดีกัน โอ้โห ใช่จะเพื่อนกันอ่ะ ยากกว่าเยอะ วอร์ดดิ้งที่มันลาวมากคืออะไรรู้ไหม คือ มึงเป็นภาระกูมานาน กู แล้ว มานานแล้วถูก คือเป็นคำพูดที่แบบกลั่นมาเพื่อทำร้ายคนตรงหน้า ใช่ พิสูจน์เพราะว่า ใช่ จริง ๆ แล้วมันเหมือนแบบในใจนางคิด อืม นาง แต่ คิด นาง ว่า ไม่พูดเพราะว่า ไม่ เป็นเพื่อน ในใจ กัน นางคิดว่าคำเนี้ย นางจะไม่พูดโดยเด็ดขาด ใช่ นางจะไม่ทำลายเพื่อนด้วยคำพูดนี้แน่นอนอะไรอ แต่ ย่างนี้ มันพอมันเจอสถานการณ์อย่างเงี้ย ถูก นี่เลย ถูกเห็นด้วย อันนี้เลย สิ่งความเห็นส่วนตัวที่เห็นด้วยพี่ปอน ลุงทำไมลุงอินเหมือนลุงเคยประสบ อุ้ยตายแล้วจุกี้ไหน ไม่ ขอ ห ถาม ายถึง เอาใหม่ ว่า ขอย้อนคำ ว่า ถาม สิ่ นั้ ง นอี ที่ ก พี่ ที ปอนพูดอะคือจริงว่า ทุกอย่างที่เราคิดว่าเราจะไม่ทำกับเพื่อนของเราอะแต่ถึงเวลาที่เราแบบว่าเลือดขึ้นหน้า คำนั้นมาก่อนเลยค่ะ มันจะมาก่อนใครเพื่อนเลย มาคำแรกเลย ถูก last word เนี่ยมันจะมาเป็น first ถูก เล จ ย ริง ก็คือไม่ จริง คิดคำอื่นเลย คิดอีคำนี้มาเลย มึงจะต้องเจ็บที่สุ มัน ด เหมือนกับ ใช่ มันเหมือนกับสมัยนี้ที่บอกว่าสมมุตินะ อย่างเงี้ยนะว่าอันนั้นคือจริง มึงไม่ต้องสมมุติจริงอะไรอย่างเงี้ย จริง เพื่อน จริง กูเนี่ยมันเคยมึงไม่ใช่เพื่อนมึงเรียกว่าเพื่อนฝากถามว่า ไม่ใช่เพื่อนค่ะ มึงเนี่ยแน่นอนนึกออกไหมสมมุติอีดอกนี่เกิดขึ้นแล้ว มึงไม่ต้องพูดว่าสมมุติ ถ้าส เนี่ ม ย มุ คือ ติเนี่ย เกิ แส ด ดงว่า เกิดแล้ว ผ่านมา เกิดขึ้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันอย่างนี้จริง จริง แต่ จุกเชื่อเถ แต่ อะ ว่าแล้วในสภาวะของตัวละครน่ะ มันให้อารมณ์เหล่านี้มันพร้อมให้ตัวระเบิดขนาดนี้ เพราะว่าเขากดตัวเป็นผ้าเรียบมาโดยตลอด อืม ถ้าเรียกที่นั่งไขว้ขาที่เหรอ ถูกคือแบบจริตตัวน้อยอ่ะแต่ว่าอย่าลืมนะตัวเนี้ยอีอารมณ์พวกเนี้ยมันไม่ใช่ประทัดนะ เนาะ อันนี้มันคือระเบิดนิวเคลียร์นะโมเลกุลเล็กๆเนี่ยคือบึ้มนึกออกไหม จากสาวชาววังอ่ะ จริงเป็นสาวชวนพังอ่ะ เอาดีๆมันไปแบบไปหม ได้ ด เลยอ่ะ ใช่ ถูก แต่อันนี้ต้องยอมรับ อืม อย่างหนึ่งนะวิธีการเล่นนะ โอ้โห สอง วันนี้ คนนี้ ปล่อย เนอะ ของกันแบบ เนาะสองคนนี้เนาะกวินกับมิกซิลเนาะอีดอก เนาะ เล่นยังไงนี่อีดอกเล่นแบบตาขวาเสียดายตาซ้ายผิดหวังอะเล่นยังไงอะบางทีคือแบบโอ้โหเยี่ยมากโอ้โหอะไรวะโอ้แต่นึกออกไหมคือมันเล่นอะไรได้ขนาดนี้ พร้อม วะ กันสองอารมณ์แยกซ้ายขวา คือมันแบบคือเฮ้ยมึงคือเลเยอร์ที่มึงเล่นน่ะ
มึงเล่นอะไรกันขนาดนี้มึงระเบิด พี่ปอนก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะทุกคนว่าอุ้ยคนหมาย สอง ถึง คน ว่า เนี้ย เล่น ได้ ได้ เล สอง เย อา อ ร ร์ มณ์ ของ พร้อม นาง กัน มา ได้ ยังไงทั้งเสีย อะไร ใจ อย่าง ทั้ง นี้ เสียดายทั้งนู่นทั้งรู้สึกผิด แล้ว ทั้ง เขา อะไร คิด ต่อ ภาพกันแล้วมันตลก ใช่ไงคือถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็คือมันตลก มันดู ถ้า เหล่ มัน ไหม เป็น นะ สองข้างพร้อมกันนะมันตล มันดู ก เหล่ใช่ไหมมันดูเหล่ ใช่ เยอะเว้ยมันเอาจริงๆเพราะวิธีการเล่นขนาดเนี้ยมันส่งอารมณ์ได้หลายเลเยอร์แล้วมันมาหาเรา จริ ห ง ลายแบบหลายมวลน่ะแต่ จ ว่า ริ แมส ง เสจ อื เดียวกัน ม คือแบบโอ้โหแม่งจริง ๆ คือตาขวาเสียดายตาซ้ายผิดหวังจริงๆนะเอาตรงๆไม่ได้แบบ อื ไม่ได้ ม แบบว่า คืออันนี้มันเป็นภาพเปรียบเทียบที่แบบให้เห็นแบบคือมันเล่นใหญ่อะไรได้ขนาดนี้อะแต่ อื ว่าวิธี ม การเล่นใหญ่อะมันเล่นละเอียด อืม แล้วป้าไม่หยุด ป้ายังนึก ป้า ภาพ เห็น พี่ป ภา อน พ ใน ใช่ไหม หัวยังมีภาพซ้าย เออ ซ้าย เอ เป็น อ อีกแบบหนึ่งขวา เออ เป็นอีก เอ แบบ อ หนึ่ง เออเอ ตา อ มันเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าวิธีการเล่นสองคนได้เห็นไหมคือมันลึกมากอะลึ จ ก ริงจริ ลึ ง กในคนละ จ ส ริง ภาวะอะลึกคนหนึ่งคือผิดหวัง ลึกคนหนึ่งคือผิดหวังมากแบบโอ้โหสุดๆแต่อีกคนหนึ่งคือแบบโอ้โหแม่งแบบ กูไม่น่าเลยอ่ะ กูไม่น่าเลยจริง ๆอ่ะโอ้โหแม่งน้องมันผูเล่นแบบ ตีกันตายอ่ะ ตีกัน แล้ ตา วย กวินคือเสียงสั่นเลยตอนพูดอ่ะ แล้วตอน โอ้ แรก เสียง เรา สั่น จำได้ไหม นำมาก่อนนะว่า ที่เราคุยกันไว้ว่า แล้วถ้ารู้ความจริงขึ้นมานะมึงเป็นไง อื ขนาด ม นี้เลย อืม มาแบบแล้วเนี่ยนี่แหละ จุกี้นี่แหละสาเหตุที่บอกว่ามันขึ้นไปแบบถ่างกันบน อื เด ม ชะบุญแค่ไหนแล้วว่าแค่ซ้อม ถ้าอีกเหตุและถ้ามันเกิดขึ้นในวันจริงขึ้นมาเนี่ยรับรองได้นางก็ขึ้นไป ชิบ ถ่างบ หาน ย เว กัน ที หม แน่ ด น เล อย น ชิบหายยิ่งกว่านี้ จริง ต่อให้วันจริ เอง ถ้าเป็น อ วันจริงต่อให้เป็นวันจริงนางก็วีนเชื่อไหมล่ะ วีนจ จริ ริ ง ง นาง ๆ ไม่ วัน สนหัวสปอนเซอร์หรอก ถู โอ้โห กไม่งั้นมันจะมี ช่วย คำเป อ รีย ย่า บเปร ใช้ ยของ คำว่า พี่ปอน ถ่าง ไม่งั้นจะมีความเปรียบเปรยของพี่ปอนเหรอ ใช่ ภาพ จำได้ อะไร ยัง นะ ตาขวาเสียดายตาซ้ายผิดหวัง ไม่ใช่ เ หมายถึงว่าเขาเรียกอะไรนะลมสงบอ่ะ สึนามินี่ ที่มาของสึนามิไงแล้วตัวเนี่ย นี่ คือแทกตัวแดนอันนี้เลย เป็นค ขอน งแท้ นิ่งมากเห็นปะ ของแท้มัน เป็น เก็บ คน กด นิ่ง มาเย มาก อะ แต่พอระเบิดก็คือโอ้โห จัดเต็มเนาะ จริง อืม แล้ววันนี้นอกจากตัวแล้วมิกซิลโอ้ เจ โห ดีน ดีนตั้งแต่ฉากที่วิ่งตามรถอะตอนที่มาเจอ จะร้อง สาร ไห้ ภา ตาม พ นะเอา กับ ดีๆ บอก เนาะ เนาะ น้องเล่นแบบ คือแบบ น้ำตาลื้นตามจริง คือ อันนั้น ถ้า มันไปทั้งตัว พู เล ด ย ออกมา นา ยัง งไง เล่น ก็ได้คือทำยังไงก็ได้คืออยากไป มิกซิ ได้ ล ไหม เล่น อะไร มิ อก ย่าง ซิ เงี้ ล ย เล่นไปทั้งตัวเลยอันนั้นนะ กระโดดทั้งตัว กระโดดแบบ อืม ไม่ได้แล้ว ก็ อะแบบโอ้ คื โห อ ตาย เล่นเหมือนไม่ได้เล่นนะเอาดีๆนะ มันเหมือนคนที่มันไม่เหลืออะไรแล้ว แต่มันจะไม่เหลือคนนี้แล้วอ่ะ มันจะ แต่ เสียคนนี้ไปแล้วอ่ะ แต่ม ฉาก นุษย์ นี้ เนาะ ไหมฉากนี้ไหมที่คุณนิวบอกว่าชอบอะ ไม่รู้เลยไม่รู้จริง ๆ อันนี้ไม่รู้เลยนี่มันเป็นแบบอันนี้หรือเปล่าไม่รู้ไงเป็นลองเทคหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่ว่ามันมีตัด เพราะว่าตอนสวิตช์มาตอนที่แบบว่า เหรอ เขาตัวกันมันมีตัด แต่ว่าโหอันเนี้ยแบบโคตรชอบเลยชอบอะไรรู้ไหมคือเราเห็นความแบบดาวขนาดนั้นของตัวละครเนาะ จริง แต่ที่สุดแล้วมนุษย์ไม่งก็เอาตัวรอด จริง อืม เมอร์ซิ จ เด ริ ส ง เบนซ์มารับนี่คืองงหัวปะ ใช่ จริงพี่ปอนอยู่ๆก็ โอ้ มาทิ้งท้ายด้วยว่า คือ มีผู้ชายหน้าตาดี ฉาก ขั นั้ บ น เบนซ์มารับกลางร่ม ใจ ไม่พร้อม ร้าย อ่ะ มากนะ ฝนตกป้ายรถเมล์ข้างหลังเป็นกรุงเทพถังข้างๆเป็นขยะ2 ถั ถั ง งข อะ ยะแล้วถังขยะสีนี่คือเป็นสีที่มีมาตั้งแต่ต้น EP เลยนะ น้ำ เอ เงินเหลื อ อง ชี แล้ว วิ ก็ ตเนาะ เจดีนไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแบบ คือ อีดอกรถฟักทองมารับซินเดอเรลล่าป่ะ ใช่ เอา เอ ดี อ ๆ เอาดี ใช่ ๆนี่คือแบบรถฟักทองมารับซินเดอเรลล่านะ แล้วแบบนางฟ้าแม่ทุนหัวก็กลายเป็นตายละ แล้วไม่แต่นั้นคือใครก่อนประเด็น อยู่ๆก็โผล่มาเนาะ แล้ว ผม ซาวตอนปิดเรื่องคือแบบ เอาตรงๆนะ มี เหี้ ค ยว ามรู้สึก มาก ว่าคนนี้ไม่ใช่คนดีเลยอะ ซาวตอนปิดเรื่องคือแบบอ้าวลูกกูจะโดนอะไรปะเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนคนนี้ไม่ใช่คนดีอ่ะ คนนี้น่าจะมีคู่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้ว แต่ว่ามานี่คือเป็นคนสำรอ เนาะ ง นางน่าจะมีแบบว่ามีลูกมีเมียเนาะเอาต ต ร อน ง แรก เออ จูกจำได้ไหมตอนแรกที่เราคาดเดากันว่าตัวละครบาปอสอ่ะ ๆจะ หรื มา อว่า ยัง ตั ไง วละคร วะ บา อ ป ย่า อง ส งี้ คือแฟนพี่สาววะอะไรอย่างเงี้ยที่ เอ เรา อ เคย เออ เดา เอ ไว้ เอ อะ อ สรุปแล้วไม่ใช่มาโผล่มาเป็นใครก็ไม่รู้ตัวละครอีกหนึ่งตัวที่แบบ แล้วก็เฮี้ยกว่าอีก1 เลเวล โง่ ตอนที่ขึ้นรถอะเราบอกว่าแต่งเลยให้กล้าวให้กล้าวรอ แต่คนครบขนาดนี้อย่างที่พี่ปอนกับเจจุกพูดเขาไม่น่าจะ
ตัวคนเดียวแล้วเนาะ เออ ไม่ได้ อันนี้มันเอาตรงๆนะ นางมีครอบครัวเป็นตาลปัตรพัดวีปะวะ คือบังหน้าแต่ว่ารสนิยมทางเพศจริง ๆ ของนางแบบ หมายถึง มี ว่า ความ ตัว รู้ เอ สึก ง เห อะ มือน ไม่ กั ได้ น มีอะไรคนที่มีคือครอบครัวอย่างเงี้ยเหรอ ไม่คือ ไม่ ปาปอสอะจริงๆ คือ แล้วว่าเป็นคนมีครอบครัวมีเมียมีลูกอะ อื นึกออก ม ไหมมี เพื่ เมียมี อ ลูก เป็ เพื่อน หน้า บั ตาง ห ทาง น้า สัง ว่า คม นี่สัง อ๋ ค อ มฉันเป็นชายแท้เด้ออย่าง อ๋ นี้ อ เด้อแต่ว่าร เอา ส มา นิ ป ยม ก ทางเพศ ปิ จ ด ริง ๆ ของนางคือนี่แหละ ป มาก ดา ปิ ม ด ดี ทะ นน่ะ ปก นี่ ปิด แหละ ความปกปิดสังคมอะไรอย่าง ถู งี้ กเอามาแบบเป็น อันนี้คือหน้าตาในสังคมของนาง แต่หน้าตาแต่เรื่องรสนิยมเรื่องส่วนตัวของนางคือจริงๆคือเรื่องนี้เล ใช่ ย แต่สุดท้ายถ้าจะต้องให้เลือกนางจะตัดดีนออกเลย จริง นางจะไม่ตัดจุกกี้ มันจะเลี้ยง นาน าง ง จะ จะ เก็บ นางจะทำทุกวิถีทางที่ถ้าเมื่อไหร่ดีนมีอะไรพี่จะมาหา อื แบบ ม เนี้ยเหมือน ก็ เดิม คื นาง อ จะแบบว่า เก็บ อะ ไว้ ไร ทั้ง นะ สองคน พันลอ อง ยู่ ท้า แบ ทา บ ยอย่าง เกา งี้ หลี อยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย นึกออก เอ ปะ ออ่ะ พระ มาร อ หลาง ยเพลง เกา แล้ว หลี นะ กี่โมง ซาวด์สุดท้ายพระรองเกาหลีตอนไหน ก็พระรองเกาหลีที่ มาช้อนไงพี่ปอนหมายถึงมาช้อน วิธีมาช้อน แต่ว่าเป็น ที่เป็น พระ ช็อต แต่ว่าเป็นอะไร เป็นนางเป็นตัวร้ายเกาหลีเหมือนกัน อื เอ มา อ ซา มาว ช้อ เนาะ นในมา ซาวมัน จี ช บ วนแบบ ไม่รู้ว่ากำลังซาวมันกำลังแสดงสภาวะความสงสัยของคนดู หรือมันกำลังแสดงแบบเจตจำนงของคนดูที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แม่งเข้ามาแบบนี้มัน เพื่ออะไรวะหรือเปล่า อืม หรือมันกำลังจะบอกเราว่าแบบว่า อย่าไว้ใจภาพที่เห็น อะไรอย่างเงี้ย คนที่เขา อื คนที่เขา ม เข้ามากอดคนที่เขามากางร่มให้คนที่เขามาถือกระเป๋าให้อ่ะ คือแบบมันเป็นแค่นั้นจริงไหมอ่ะนึกออกไหม อื คือ ม ซาวมันชวนเราคิดอ่ะ แต่ว่าซาวละอันเนี้ยเอาพี่ถือว่าซาวอันเนี้ยแค่ชวนคิดนะ เพราะถ้าซาวลีดอ่ะจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อืม มันจะหนักกว่านี้ถ้าเราจะทำให้ตัวละครนี้มันดูแบดนึกออกไหมวิธีการเทิร์นแบดอะอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยมันออกแนวแค่แบบเบาๆแค่เกริ่นว่าชวนสงสัยกันไหมทุกคนปึ้งอย่าง อื เงี้ย ม นึกออกไหมพี่ว่ามันมีเอฟเฟกต์นะมันมีเอฟเฟกต์แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์แบบไม่ใช่ซาวนำร่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครแบบ อันเนี้ยมันแค่เกริ่นแล้วชวนคิด ส่วนตัวนะพี่ว่ามันสนุกอะเธอฉันทำไงดีวะ เนี่ย แล้ว แล้ว ตอน ในข แล้ว ณะ เขาเรีย ที่ กอะไร คนอื่น EP ถัดไปเนี่ยไม่รู้ว่าEP ถัดไปไม่น่าจะคืนดีกันหรอกสำหรับลุงนะส่วนตัวลุงคิดว่า น่าจะแบบว่า EP หน้าจบแล้วมะยังใช่ไหม ยังค่ะ น่า อ๋ จะ อ อยู่ 12 น่าจะมี EP 12มันน่าจะอยู่ในโหมดประชดประชัน อืม มันน่าจะอยู่ในโหมดนี้ มันน่าจะมันอยู่ในโหมดอันเนี้ยเพื่อนช่วยพี่ช่วยน้อง อ่า ให้ปรองดองใหม่ ว่า อีกครั้งอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย ตึงตังคนนั้นก็มีอย่างนี้คนนี้ก็มีอย่างนั้นกลับมาเถอะแค่แบบตลบตบเข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายัง แต่อาจจะคลายบางคู่อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ตอน โอ้ เนี้ย คู่หนึ่งไม่คลายค่ะ คู่หนึ่งเขาแฮปปี้ไปแล้วค่ะ แฮปปี้หรือเปล่าก่อนจู ใช่ เท่าที่ดูตอนนี้คือแฮปปี้นะ โอเคถ้าที่ดูตอนนี้ ฉัน ลุง ว่า ถึง แบบ บอกว่าลุงถึงบอกว่ามันน่าจะไขว้กันอีกทีหนึ่งเชื่อสิไขว้กันแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไปได้กันไปได้เสียกันอะไรอย่างนี้นะหมายถึงไขว้กันเพื่อที่จะประชดประชันของกันแต่ละคู่ไปคู่มา เอาตรงๆ ฉันอยากรู้ว่าหน้ากากทักซิโดคือใคร ตัวละครลับอะนึกออกปะ ลุงคิดว่ายังไงก็พีทมีความเป็นไปได้สูงมากว่ายายพีทเนี่ยแหละคือหน้ากากทักซิโด รู้สึกไหม เพราะว่าวันนั้นน่ะ มัน นา ต้อง ง เป็น น พี อ ท น เพราะว่า นางนอนอยู่กับ ใช่ ลาฟี่ตรงนี้แล้วพอลาฟี่ลุกไปนางก็หันกลับมามองอ เพราะ ย่างนี้ พีทเป็นคนตามไป แล้ว ฉันว่า แล้วลุงว่านะเพราะว่านางอยากได้ดีอยากได้โลมไงแต่เพื่อนดันแบบไปเขาเรียกไงนะนางไม่รู้ว่าเพื่อนอ่ะได้กันมาก่อน ได้กันแล้ว ได้กันแล้ว เพื่อนนางได้กับเขามาแล้วนางอาจจะไปคิดว่าเพื่อนปาดหน้าชิงมงนางไง อืม อุ้ยแต่จริงๆแล้วว่า อีพีนั้นอะสองคนนั้นเขาได้กันนี่ ใช่ไง ใช่ หมายถึงสองคนไหนลาฟี่กับโรมใช่ไหม โรม ใช่ไงก็คือ แล้วแส นาง ด แอง บ งั้ นัด น กั ก็ นไป แส เจ ด อง ในป่าไง งั้นแสดงว่าถ้าจะมีคลิปก็ไม่ได้มีคลิปแค่คู่ดีนดิ ก็ยังไม่รู้ ใช่ ไงถ้าสมมุติว่ายายพีทมัน
อะไรอย่างนี้ พี่ ถ้าสมม ป ติ อ ว่าคน น ที่ตามไปคือยายพีทอ่ะ จะเป็นไปได้ไหมว่า ยัง เป็น ไง ทฤษฎีนี้ คืทฤอยาย ษฎี พี จีบ ท เธอเหรอ จะมาแหกรัฟฟี่ โดย ใค การ ร ที่รัฟฟี่ ฉันมีคลิปเธอนะ เธอไปซุก เย่ ซุก เย่ สม มา การ ลู กับ เก้ พี่มาใช่ อะ ไหม ไรอย่างงี้เหรอ เชื่อละว่าเธอโต แล้ มาว รั กั ฟ บ ฟี่ สทท 11 ช่อง 7 ช่อง 3 ฉันเชื่อละ พล็อตละค แล้ว ร รัฟ มาก แล้ว พี่ รัฟฟี่ก็ เก บอ ลี ก ยด ว่า เฮ้ย นู่นเนี่ย แล้วก็เหมือนต่อรองกัน อ้าว เนี่ แสดง ย เอามีคลิปด้วยนู่นนี่ ไม แล้วก็ แล้ว เล ลุ ย ง แบบ ว่า ว่า อยาก แล้ว ได้ตังค์ใช่ไหม เพื่อที่จะเอาตังค์ไปใช้หนี้ไง อืม แล้วลุงว่า รัฟฟี่มี นา ตัง ง ค์อยู่ อะ แล้วไง พีทที่นางเลือกทำอย่างเงี้ย เพราะนางรู้ว่าทุกคนจะต้องสงสัยว่าคนที่ทำคือลัฟฟี่ ไม่มีใครมาสงสัยมาถึงนางแน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่า กลิ่นมันแปลกๆ นางน่าจะไม่ใช่ผู้กระทำคนเดียว นางน่าจะมีผู้สมรู้นึกออกปะ หมายถึงพีทอะเหรอ เออ ถ้าสมมติว่าเป็นพีทใช่ไหมหมายถึง ใช่ ถ้าพีทเป็นคนส่งอีคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ไม่ใช่มุมนั้น ฉันก็รู้ว่าเธอถ่าย อะไรอย่างเนี้ยนึกออกปะ อืม ไม่รู้อ่ะ คือรู้สึกว่า นางอาจจะลุงว่าจริง ๆอะนางอะเห็นนะว่ายายลัฟฟี่ถ่ายพี่ปอน เราก็ไล่ถ่ายมั่ง เอ เอ อ อ เพราะว่านางคื คือ อ แบ อา บ จจะ ว่า ยืนกันคนละต้นไม้ไง ต้นไม้แรกนี่เป็นลัฟฟี่ ป้า กับโล เราก็อย่าลื นางก็ ม ไปอ นะ ยู่ เพ ต้ ราะ นไม้หลังอะไรอย่างเงี้ย นางคือย่องต่อเนาะ เพราะว่า ถู นาง ก เพราะนางย่ ตา อง ม ต มา อด แล้ว นาง ถูก ย่อ ปะ ง ล่ะ ตอดคู่ เอ นี้อ อ ยู่ไง อืม อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบว่าเป็นของแถมไง ถูก เออ คือถ่าย A กูได้ ถ่าย B ไว้ ด้ ก่ ว อย น อย่า แห ง ละ เงี้ย ไม่รู้ว่ากูจะใช้ประโยชน์อะไรในอนาคตได้ไหม แต่ อื กูถ่ายไว้ ม ก่อน อะไรอย่างเงี้ย งัดง้างเนาะ ซึ่งพอดูแล้วยายพีทนางก็ไม่ได้เป็นคนดีคนเด่อะไรไงอะตัวละครเนี้ยนึกออกปะไม่งั้นนางไม่โกง ไม่โกงเงินของกองหรอกถูกไหม ใช่ อืม ไม่แน่ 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 มันมีความเป็นไปได้หมดเลยอ่ะ ไม่เพราะว่า แล้ววันนี้นะอ๋อวันนี้นางไม่อยู่ เพราะว่า ไม่ นาง มี โดน ไม่ ไล่ มี ออกใช่ปะนางโดนไล่ออกจากกองถ่ายนี้ ยั ไป ง แล้ว ก็คราว ยั ที่ งไม่ แล้ว โด ไง น ที่นางบอกว่า ที่แจ็คบอกว่าให้ไปหาเงินมาคืน แล้วก็ไม่ให้นาง ใช อยู่ ่ ในนี้แล้วอะ อันเนี้ย ฉันรู้สึกอย่างหนึ่ง ฉันมีคำถามอย่างหนึ่ง ว่า มันติ๊งขึ้นมาในโทรศัพท์ของตัวเนี่ย อืม ตัวไม่รู้หรอกว่าใครส่งมาให้ อาจจะใช้เบอร์ปลอมเหมือนตอนที่ลัฟฟี่เป็นคนส่งรอบแร ถู กไง กเข้าใจ แต่ว่าคือในการที่แบบมันเป็นแบบเนี้ยปุ๊บอะนึกออกมา เป็นไลน์ไหมถ้าเป็นไลน์คอนแทคมันจะต้องแบบนึกออกมามันจะต้องแอดมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้มีเบอร์ส่งมาเป็น ไม่คือถ้าจะแอดมาก่อนต้องไปเซตติ้งไว้ นึกออกมา แส แอ ด ด ง ได้ ว่านางให้แอดได้ทุกคน นางเป็นคน everyone โอเพนนางเป็นคนโอเพนใครแอดเข้ามาก็ส่งข้อความหานางได้หมดอะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่ส่งเป็นคนที่นางรู้จักดีอยู่แล้ว คุณก็รู้ว่าใคร แต่ว่านางก็ นาง ปิด ก็เลย สาย ไม่ตก ข่า ใจ ว อะไร แล้ว นาง ก็ ก็เลย เชื่ เชื่ อ อ เลย สนิทใจ เอ้ย ไม่ ไอ้ตัวนางรู้ไหมเรื่องพีทเรื่องโกงอ่ะ ไม่รู้ นางไม่รู้เนาะเพราะคนที่รู้คือมีแจ็คกับใครนะ โปรดิวเซอร์ถูกป่ะ ที่ แจ็คกับเอ่อสุดยอดอ่ะ สุดยอด โป สุ ร ด ดิ ยว อด เซ ชื่ อ ออะไร ร์ ไม่แน่ใจจำไม่ได้นั่นแหละ2 คนใช่ไหมที่ไปจัดการพีทวันนั้น ใช่ ก็เป็นไปได้ เพราะว่านางก็สนิทกันกับเจพีทนี่เนาะตัว ใช่นางอยู่แก๊งเดียวกันปะ ก็เป็นไปได้ว่านางอาจจะพอเห็นว่าเป็นยายคนนี้ส่งปุ๊บไม่ใช่โดนกลั่นแกล้งแล้วล่ะ ไม่ใช่เฟกนิวส์ไม่ใช่ AI อะไรอ โอย่าง เค นี้คาด อ่ะ เดาเป็นต่างๆนานา เยอะเยอะสิ่งมี อืม มีหลายเรื่องที่ชอบและมีแบบว่ามีแบบอันไหนที่เราอยากชวนคุยกันบ้างไหมมีใครอยากชวนคุยประเด็นไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบไม่อินนะอย่างนี้บ้างไหมหรือแบบอันนี้อาจจะยังอะไรอย่างเงี้ย มีไหม นึกก่อนนะ ไม่ เพ ได้ ราะตอนแรกอ่ะ แต่ว่าแค่เห็นว่าขวดน้ำตาลปั้นแอบชัดไปนิดนึงแค่นั้นเอง ซีนทะเลาะพี่สาวกับพี่เขยเหรอ ทีมวิวาทใช่ไหม อืมอืม ว่าไงจุกี้เมื่อกี้อะไรพูดว่า เปล่าเมื่อกี้ก็จะบอกว่า พอดีดูถึงตอนฉากที่ตัวขึ้นไปแหกบนเวที อ่า อ่ะ อ่า แล้วก็ตอนนั้นก็กำลังคิดอยู่ในหัวก็เลยแบบ ยังไม่ค่อย อ่า เห็นอะไรเท่าไหร่ อันนี้ลุงความเห็นส่วนตัวเหมือนจุก อืม
ต้องใช้ความเป็นส่วนตัวด้วย อืม ลุงแอบไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยอินอ่ะ ไม่ค่อยอินกับซีนนั้นนะ ยังไม่ได้ ไม่รู้ สุด เป็น เนาะ ไม่รู้ อา เป็ จ น จะ เพราะ ยั อะ ง ไร อืม ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ในความรู้สึกแล้ว มั ข น อง เหมือน พี่ มันไม่สุดอ่ะ ของพี่เห็นด้วยของพี่เห็นด้วยกับทั้งจุกกี้อ้นแล้วก็ป้า เพราะว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าซีนที่มันออกอย่างเงี้ย มันปะทะอ่ะ อืม มันยังไม่ได้ต้องเรียกว่ายังไม่หรอยยังไม่ได้แรงนั่นนึกออกปะ ยังไม่ได้แรงออกเนาะ ยังไม่แรงออกนั่น เพราะว่าประเด็นคือพี่รู้สึกว่าคืออารมณ์วิธีการปะทะจังหวะ อะไรอย่างเงี้ย มันดูเหมือนแบบ มันยังไม่พุชพอที่ทำให้แบบโหตัวละครมันนัวเหมือนภาพที่แบบว่านัวในฟิลอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย พอมันเป็นแรงปะทะแบบนี้ปุ๊บอะมันเหมือนวิวาทอะมันไม่ใช่การแบบการทะเลาะกันตัวละครสองตัวนึกออกไหมอันนี้มันเป็นวิวาทในวงกว้าง ตอ ห น รืออะไร ตัว อย่าง สอ เงี้ ง ย ตัวมันเราอินนะ มันอินนะมันส่ง เรา นะ อิน คือ นะ แบบต่อสองคนอะไรเงี้ย แต่พอมันเป็นแบบว่าหลายคนแล้วเป็นซีนแบบซีนวิวาทเงี้ย พี่รู้สึกว่าวิธีการเล่าเรื่องแปลก อืม ตัดต่อแปลก แล้วก็บทอ่ะ มันไม่ได้ตึ้งเอาใหม่ จังหวะ มันไม่ตึงแล้วไล่ตึงอะไรอย่างเงี้ย คือไดนามิกของซีนสองซีนเนี้ย พี่รู้สึกแบบ อาจจะยัง สกอร์ก็ไม่ส่งด้วยสำหรับผม อะไรแบบนี้ ไอซีนตีขวดแหละแค่รู้สึกว่า อย่าเข้ามานะหลายรอบมากเลยอ่ะ แล้วอย่าเข้ามานะมาโดยตลอดไงพี่ก็เลยรู้สึกว่าพอการที่มันเป็นไมยาโมกะมันไม่ได้บิวอัพความรู้สึกของตัวละครที่ส่งมาถึงเรา พอมันเป็นการรีพีทแบบนี้ปุ๊บอะมันจะทำให้เราเอ๊ะแบบประหลาด เอาเนื้อตรงๆมันเป็นเอ๊ะแบบประหลาดอะไรเงี้ย แล้ววิธีการพูดของตัวละครน่ะ มันเหมือนกับจะบอกว่าไงเดียคือบทมันเหมือนแบบ มันไม่เคยทะเลาะอ่ะ เนกอะปะมันแล้วการตบตีผู้หญิงแบบเนี้ยต่อหน้าเนี่ย การเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายขึ้นมาปุ๊บอะมึงทำพี่กูแบบเนี้ยเนกอะปะคือมันไม่แบบว่า อย่าเข้ามานะแค่นี้ แต่แอบสงสัยอ่ะพี่สาวไปโทรศัพท์ตอนไหน มันอาจจะอย่างนี้ก็ได้ไงอ้นกดแบบว่าไอ้นี่ไงกดไว้ข้างหลังเนี่ยเหรอ emergency อะ แต่ก็บอก emergency ว่ามาช่วย เนี่ย พี่ด้วยมาหาพี่เดี๋ยวนี้เลยนะ อาจจะแบบ ไม่ ตอนนั้นอาจจะเดินเข้าห้องน้ำอยู่ หรืออะไร เลย แบ แบบ บ นี้ แอ ก็ บ คือซ่อนตัวในห้องน้ำเนี่ยเหรอ อาจจะแล้วก็คือไม่คือเรารู้สึกว่าฉากนั้นน่ะ พอมันอยากเข้าคือคนที่มันนิสัยเลวแบบเนี้ย แล้วรอบแรกอะถูกเอาขวดปากฉลามจ่อเข้าไปอะแล้วไม่ทำจริงอะมันจะพุ่งใส่ละมันจะไม่กลัวละเพราะถูกขู่รอบแรกแล้วมึงไม่กล้าทำมึงไม่ได้ทำอะไรจริง มึงไม่กล้าแทงกูหรอก หรือจะทำปุ๊บแล้วปาดแล้วสักทีหนึ่งให้แบบว่าไม่กล้าเอามือออกมาอะไรเงี้ย ฟันเข้าไป อะไรอย่างเงี้ยสักหน่อย อย่างเงี้ย โดยไม่จำเป็นต้องโดนก็ได้ แต่ว่า อืม ถ้ามันเห็นว่ามีแอคชั่นปุ๊บมันต้องมีอะไรสักอย่าง คือนั่นแหละคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าจังหวะไดนามิกแล้วก็วิธีการบทอะไรเงี้ย มันอาจจะ มัน ยัง ไม่นัวฮะ อาจจะยัง นัว อาจจะยังทั้งสองซีนนะ ทั้งซีนแบบ ใช่ใช่เห็นด้วย แต่ว่าอารมณ์มันพุ่งพูดนะอารมณ์มันพุ่งพ่านมากนะกับการแสดง พุ่ง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน ใช่ แต่รู้สึกไหมล่ะว่ามันยังไม่ถึงเราเท่าไหร่ อ่า เอ จริง อ จริงซีนตรงเวทีละครเวทีนั่นแหละลุง อืม ลุงก็คิดเหมือนกัน มัน ตอน เป็น อย่าง เฉี ที่ ยด บอกแหละมันคิดอยู่ในหัวอยู่ว่า ตอน เฮ้ย ตอน มัน ที่ เป็ นั่ น ง คน รี อ แอย่าง ค นี้ อะ ได้เหรอวะ มันดูแล้ว มันแค่นี้เหรอ อีกนิดนึงไหมเอ๊ะมันขาดเร็ว อะไรอย่างเงี้ย จังหวะเนาะจังหวะแบบ ใช่ ปึ๊บ จัง ปึ๊ ห บ วะ ปึ๊บ จังหวะ อะไรอย่างเงี้ยหรือแล้ววิธีการส่งบทด้วยอะเออ คือถ้าเปลี่ยน ซิงเกิล ส เลิ ม ศ มตินะสมมติวิธีการนะแบบว่าส่งบทแบบว่าเปลี่ยนแบบอย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะแบบมึงลองเข้ามาสิ ไม่เชื่ออะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่มายามกอ่ะส่วนตัว ไม่ใช่ พี่ พูด นะ ซ้ำ ถ้าเป็นนั้น ประโยค นะ เดิม ใช่ อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งของตัวเองที่แบบอย่างนั้นน่ะ คือแบบว่า การที่จะสะบัดหน้ากลับมาแล้วบอกว่างั้นมึงดู อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็ค่อยเล่นไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจนแบบว่ามึงผลักอกกันได้ไปนั่นไปนู่นกันได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันพี่เสียดายเสีย อื ดาย ม เสีย จริ ดาง ย แอบเสียดายจริง จริง เสียดายจริง แต่อย่างที่บอกอ่ะ พอซีนที่เขาเข้าคู่กันแค่สองคนอ่ะ มันอา คิด รม แบ ณ์ บ มันเต็ม นะ มากนะอารมณ์มัน โอ้ เต็มนะทั้งทุกตัวเลยนะ ที่เพราะมันเป็นซี เฮ้ น ย สอ ช ง อบ คนนะ เอาตรงๆนะ ชอบ คือสงสาร ฉาก อาโนเลยนะ ตอนที่แบบไป ใช่ เล่นไปกลับไปในห้องแต่ง กลับ ตัว ไปใน แล้ว ห้อง อะ แต่งตัว เออ อาโนโดน อื แบบ ม ผลักขนาดนั้นน่ะ คือแบบว่าโอ้โหนี่แสดงว่ารักมากนะยอมชิบ ถู หายเล ก ย
ถูก อันนี้ถ้ามองในคนนอกมองในคนนอกนะมองในฐานะคนที่เคยมีแฟนนะไม่เอาจริงๆคือเอายังไงวิธีเหรอการเล่าอ่ะมันยอมขนาดนั้นน่ะคือ อื เฮ้ย ม ถ้าไม่งั้นน่ะคือแบบอีเหี้ยฟังอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะกูไม่มีก็คือกูไม่มี อื มัน ม คือมันต้องอารมณ์ นึ ขึ้ ก น ออกป่ะมันต้อง ใส่ ไล่อะไรอย่างเงี้ยสู้คือแล้วอย่างนี้ คือนั่นคือขหมายความว่า นาดพูดอยากจะให้เขาเชื่อแต่เขาไม่เชื่อยังไงเขาไม่เชื่อยังขนาดเนี้ยเนาะถูคือ ถู ไม่ ก รู้ แล้วมัน คือกูไม่มีคำแก้ตัวเพราะกูไม่ได้ทำอะไรอ แล้ ย่าว งเงี้ย แล้วมันมีความรู้สึกผิดอยู่ข้างใน ถ้ามันมีความรู้สึ อะ ก ไร แบบ อย่าง ใช่ เงี้ย แล้วเราเล่นเราเลยรู้สึกมันเขาสงสารนะอันนี้ต ใช่ รงๆ คือ ใช่ วันแล้ว จริง สงสารอาโนเลย คือสงสารอาโนด้วยแล้วเราก็สง ใช่ สารตัวด้วยไง คือนางอย่างที่เราบอกอ่ะนางรักของนางถวายหัวมาตั้งนานอ่ะกับอีคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แต่ ความ ซีน เก่ง ตร ข ง อง ๆ นะ นาง คือ ถู เป็น ก ซีน คื เนี้ อ ยแอบคิดว่าตัวงี่เง่า เอ นิดนึง อ นะ คือเอาแอบนี้แอบรู้สึกยังไงรู้ไหมมึงฉลาดทางอารมณ์มาโดยตลอดแต่ทำไมอยู่ๆมาโง่วะเอาตรงเอาตรงๆเอาตรง งี่ ๆ เง่า นะ มากเลยอ่ะ คือแบ ไม่ บ รู้ โอ้โหกว่ามึงจะได้เพชรยอดมงกุฎมาเนี่ยมึงทุ่มขนาดไหนนึกออก เอ มา อ แล้วมึงมาเคลี้ยงทิ้งนึกว่าเขาเป็นขี้ เนี่ยแหละ อย่างเงี้ย สำนวนที่ว่าความรักทำให้คนตาบอด ก็จริงก็อันนี้แหละมันอย่างว่าเนอะคือมันแต่ว่าส่วนตัวคือรู้สึกแบบ คือแต่อันเนี้ยมันคือได้มาตอนที่มันรู้สึกว่าโอ้โหไม่สมควรแล้วแหละที่มันทำแบบเนี้ยเพราะว่าช่วงวัยเขา อืม สถานการณ์เขาแบบ ใช่ นี้ ใช่แล้วคือพอคนมันเป็นแฟนอ่ะ จริง การเขาเรียกอะไร ความหึง อา ห ร วง มณ์ความควบคุมอารมณ์มันจะต่างกัน ต่าง ไปเลย กัน กับ ก่อน มัน หน้าน ที่ อ จะ ก มาเป็น อื แฟ ม นกัน อืม ก็นั่นแห ซี ละ นนี้ พอ ก็ มัน เลิ เป็ ศ นแฟนแล้วไงนึกออกไหม อืม ซีนซีนของแจ็คกะดีนที่ประตูอ่ะ แจ็คกะลีนนักข่าวไทยรัฐอะเหรอ แจ็คกับ แจ็ค ดีน อ๋อ ลุงคะลุงต้องไปแคะหูบ้างค่ะ นอกจากตาไม่ดีแล้วหูก็ไม่ดีด้วยนะครับ แรงมาก แรงมากแจ็ค นี่ กะ แหละ ดีน เอ ซีน อ รถอะเหรอซีนที่รถอะเหรอ ประตูห้อ อ๋ ง อ ตอน ที่ ที่ ไปหา เข็น ป ก ระ ระ ตู เป๋า ใช่ไห ไป มอา เอ ๆ อ ขอเข้าไปได้ไหม กูไม่มีที่ไปแล้ว อุตส่าห์ได้เงิน ไอซีน ไม่ ที่แบบว่าที่ดีนบอกว่ากูไม่มีที่ไปแล้วอ่ะกับตอนที่อโนเข้ามาในห้องแล้วตัวมันโกรธแบบว่ามันลื้นตรงจมูกแบบปลายจมูกแดงอะไรเงี้ย มันเหมือนกันแบบมันดีทำไมมันดีขนาดนั้นวะเนาะนึกออกปะคือเอาตรงๆนะคือพี่รู้สึกว่าโหแม่งสภาวะทางอารมณ์ของตัวละครน่ะ เนี่ยแค่ซีนเนี้ยนิดเนี้ยโอ้โหมันชัดเจนอ่ะ แล้วมันสะท้านไปหมดนึกออกไหม ใช่ ออกมานิดเดียวนะตอนนี้เห็นป่ะแต่ว่าซีนอารมณ์ตอนที่ทะเลาะอ่ะทะเลาะชิบหายอารมณ์พุ่งชิบหาย รู้สึกไม่เท่าเห็นป่ะ เออ เห็นป่ะเพราะอะไรเพราะว่าสภาวะของตัวละครมันไม่ทำให้เราเชื่อได้ อืม เนี่ย อืม ชัดเจนเลย เนี่ยคือเปรียบเทียบได้ชัดเจนเนาะทุกคนเนาะพี่ว่า เนาะ แต่ซีนนั้นเนาะโหเข้ามาแบบ มันเล่นกันขนาดนั้นเนาะนี่ออก มันแบ เก่ บ ง เอาจริง ๆ นะคือ คำสร้อย ลุงชอบประโยคนี้ของแจ็คด้วยนะ ที่บอกว่ากูเคยเปิดประตูให้มึงเข้ามารอบนึงแล้วอะ อันนี้คือสมและที่นางแบบนางรู้คำเฉลยของโรมิโอและจูเลียตเพราะนางเป็นคนแบบมหากาพย์ อืม เนาะ นางเป็นคนแบบว่าคำเลือกใช้คำอย่างนักประ อย่า พั ง นธ์ กวีเนาะอย่างกับก อย่าง วี นักประพันธ์นะนาง ถ้ากูเปิดให้มึงอีก กูก็คง อะไรอ โง่ ย่าง เกิ เงี้ย นไปแล้วแหละอะไรสัก ซึ่ อง ย่าง ถ้า ประ ส มาณ มม อย่า ติ ง บ เงี้ย ทนี้ไปอยู่ในปากโลมไม่ใช่เข้าใจไหม เนาะ อะไรอย่างเงี้ยมันสมควรแล้วแหละที่มันอยู่ในปากแจ็คอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นคนลึกกับเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นคนที่ทุ่มเทกับคือนางความใฝ่ของนางอะเนาะนางอยากเป็นผู้กำกับอะเนาะนางก็อยากได้ในทุกมิติอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบละครตะวันตกละครตะวันออกเช็คสเปียร์หรือใดๆที่มันแบบว่าเป็นแบบมาสเตอร์อะไรเงี้ยของแต่ละอันอะไรเงี้ยซึ่งคำพูดเหล่านี้เหมาะที่ออกมาจากนาง นี่มันทำให้ world building ของตัวละครตัวเนี้ยไม่เปลี่ยน อืม มันชัดเจนเห็นไหม แล้วคำพูดที่ออกมาจากปากของดีนว่า พี่โชนคะ เนี่ยแล้วดู ไอ้ ไม่ ซีน แล้ว นั้น ดู ก็ ดิ ดี ดู นะ ซีรีส์ดิซีรีส์เขาทิ้งไว้ให้เราอะไรเงี้ย ทิ้งพวกนี้ไว้ให้หูความรักก็หวานขนาดไหนนะผ่านที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆก็มาระเบิดกับเราด้วยอีกคลิปใต้ต้นไม้ต้นนั้น คลิปนั้น
ระเบิดเดียวของเลย แท้อะไรอย่างนี้เหมือนระเบิดของแท้อะแล้วกลายเป็นว่าตัวลัฟฟี่ต่อให้โรมไม่เข้าใจนางก็จริงนะอืมแต่คนรอบตัวไม่มีใครเข้าใจเลยที่เคยเอาเพราะคิดว่านางเป็นคนทำเนี่ยลัฟฟี่ไม่สนใจนะลุงเลยปักใจไปเชื่อว่าเป็นยายพีทเพราะยายพีทมันแค้นที่ลัฟฟี่ไปได้โรมมาอืมแต่ในใจในใจจริงๆก็แอบคิดเนาะว่าเอาเข้าจริงแล้วคนอย่างดีนคือกูไม่ได้ทำมึงเข้าใจกูปะเข้าใจไหมอืมคือมันมันเป็นอารมณ์แบบกูไม่ผิดก็ยังไม่ได้กูไม่ทำอะไรเลยได้ทไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลย กูไม่ได้ทำต่อให้มึงจะโวยวายแค่ไหนมึงจะอะไรยังไงกูไม่ได้ทำ อ่าในอีกมิติหนึ่งนะถ้าสมมติว่าเรามองทางที่แบบว่าวิธีการที่การแสดงของตัวละครเนี้ยเอาใหม่วิธีการแสดงออกของตัวละครเนี้ยมันน่าจะออกมาได้อีกเวย์หนึ่งเนาะสมมติอย่างเงี้ยถ้าเราคิดว่ามันไม่ใหญ่เหมือนตอนแรกๆที่มันเยอะๆนึกออกปะอืม อืมเพราะอะไรแต่อันมันถึงไม่นั้นน่ะมันเป็นตัวนั้นไม่ได้ทำจริงๆไงพี่ปอนแต่อันเนี้ยใช่คือนางทำไงไม่แต่ว่านางไม่ได้แบบว่าเลยเถิดไงเห็นน่าคลิปแต่นั้นในความรู้สึกผมต่อให้นางไม่เลยเถิดแต่นางทำไงนางเลยนางอยู่ในรู้ตัวว่าระดับนี้ผิดถูกไหมถูกอ่าแต่ถ้าก่อนหน้านี้ที่มีคนบอกว่านางขายตัวนางเป็นเด็กเอ็นอย่างเงี้ยกูไม่ได้ทำกูแค่ไปเอนเตอร์เทนเขาแต่กูไม่ได้ขายตัวกูไม่ได้ทำนางก็เลยสามารถเขาเรียกอะไรตอบโต้ทุกอย่างได้เพราะว่ากูไม่ได้ทำแต่อันเนี้ยอย่างที่เราคุยคือนางบอกว่านางเกือบเผลอไงแต่นางไม่ได้ทำต่อที่นางพูดกับแจ็คเพราะนางบอกว่าพ่อลิดเหล้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่นางแล้วคิดไงแต่นางตอนก็หยุดแรกนะเออแต่นางก็หยุดได้แต่เนี่ยคือในใจนางคือนางเกือบที่จะพลาดออกไปไงคือนางทำนางผิดเป็นจริงใจอยู่แต่ไปดูคือมันต้องไม่เริ่จริงมตั้งแต่แรกถ้าไม่นั่นอะไรอะไรอย่างนี้แต่ไปดูแบบเนาะของตัวละครตัวนี้เนาะการเติบโตของตัวละครตัวนี้โอ้โหอันนี้เริ่มแม่งแบบวิอืเศษมมากเนาะอืมบึ้งบั้งอืมมึงเริ่มเล่นไปแบบทุกแบบโอ้โหขึ้นคือสุดลงสุดนางสู้หัวชนฝาถ้านางไม่ได้ผิดไม่ได้ทเนาะำบาลาตัวละครตัวเนี้ยแล้วที่สุดฟิลแบบแล้วเนาะแม่งทางออกตัวละครจริงๆเอาตัวรอดนี่คือทางออกมนุษย์เลยเนาะถูก เอาตัวรอดขนลุกก็มันคือไม่มีที่เอาไปแล้วว่าจริงมันไม่หลังชนใช่แค่ตัวละคฝาแล้วไงรมันเป็นทางมันเป็นคนเลยมนุษย์เลยซีนพี่ปอนนิดนึงเนาะซีนนิดอืมเดียวเนาะโอ้โหมันสั่นสะท้านขเนานาดนี้ะวะแบบอืมคือต่อให้มึงรักเขาแค่ไหนต่อให้มึงเจ็บแค่ไหนแต่ว่ามึงต้องเอาตัวรอดโอ้โหอืต่อให้ต้องมลดทอนศักดิ์ศรีตัวเองเนาะใช่หลังชนฝาหมาจนตอกไงเออเจง มนุษย์เนี่ยแหละคือมนุษย์แล้วเป็นแล้วถึงสิ่งที่และทุกคนไม่ล่ะคะน่าเชื่อเลยว่าคนอย่างดีนะเดินชูคอขนาดนั้นเนาะจะมานั่งจ่องอยู่ตรงป้ายรถเมล์เนาะตอนวันนี้คือคือหมดทุกฉันอย่างทั้งคือแฟนจริงทั้งเพื่ฉันรู้สึอนไม่เหลืกเลยอเลยว่าแบบว่าทำไมลูกกูถอดปีกหงส์แล้วลงเป็นมันเป็นห่านป่าขนาดนั้นวะนึกออกป้าคือแบบอะไรอ่ะทำไมมันยอมขนาดนั้นน่ะจากการพูอืดตัวก็โดนมเหมือนกันนะทุกคนต้องฟังมึงเลยหมดเลยเหรอเนาะโอ้โหจริงแบบเพื่อนรักก็แบบเสียแล้วนางมาอย่างหงส์จริงลงอย่างอะไร ๆหงส์จริงๆนึกออกป้า ลงอย่างหมาของแท้ลงไม่นะโอ้เหมือนใครลงไม่เหลือใครเลยลงแบบโอ้โหยิ่งกว่าลงลิฟต์อะค่ะโหแล้วตัวละครตัวนี้ไม่ต้องหูแม่งแบบเป็นแล้วทุกคนล่ะคะพิเศษจทุกคนริง คิดยังไงเอออันนี้ต้องถามจเนาะริงๆว่าทุกคนเห็นด้วยเห็นต่างยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยบอซีนไหนกกันหน่อยที่แบบพี่หนูอยากระเบิดซีนนี้มากเลยอย่างเงี้ยเมาส์เอมาอระเบิหรือดมันมาเลยหรือไปสังเกตเห็นอะไรที่เราไม่เห็นว่าเฮ้ยเอพี่อคลิปนี้อีกคนหนึ่งที่มันมีนะอะไรอย่างนี้ก็ว่าเดี๋ยวก่อนนะอีเดี๋ยวก่อนนะอีบอสตันเมื่อกี้มันแอเดี๋ยวก่อนนะบก้มหน้ากดเอออะไรอยู่อย่างนี้อะไรก็ได้ที่ไม่สปอยอะไรก็เออได้อะไรก็หนูได้ที่ไม่เห็สปอยนเมื่อกี้ก่อนที่คลิปมันจะมาที่มือถือตัวหนูเห็นอีบอสตันมันนั่งกดอะไรอยู่ก็ไม่รู้พี่อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างนี้ได้เลยอยากถ้าเห็นแบบอยากได้นี้ปุ๊บอยากได้เพราะว่าเอาตรงๆนะซีรีส์เนาะพอมันเป็นผลงานแบบนี้ออกมานะพี่เชื่อว่ามันเป็นหนึ่งในศิลปะที่มันอืถูกมเผยแพร่ไปแล้ว ใช่เราทุกคนต่างมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นเนาะแล้วมันเนาะจะสนุกมากที่เราจะชวนกันคิดแล้วก็ชวนกันคุยว่าแบบว่าเฮ้ยเห็นแบบนี้ไหมเห็นอย่างนั้นหรือเปล่าพี่ลืมประเด็นนี้ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันเนี้ยมันจะทำให้ซีรีส์ทำงานได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพจริงมากจริงๆมันต่อยอดจริงของความเป็นศิลปะได้อย่างลงตัวจจริงริงๆอยากชวนทุกคนมาทำเรื่องราวแบบนี้จริงๆนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำเรื่องราวแบบนี้ไม่ว่าจะในเครือข่ายไหนในโซเชียลอย่าลืมนะ
ติดแฮชแท็ก Channel Fanboy ให้พวกเราหน่อย เดี๋ยวเราจะ ใช่ ตามไปอ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมอีกเช่นกันนะครับ QR code นี้สแกนได้ QR code นี้สแกนได้มันก็ทำให้เรา ขายของตลอด ใกล้กันมากขึ้นเช่นกัน ฉันสาบานได้ พูดได้เลยช่องเนี้ย ไม่เคยเอาเงินออกมาใช้ มีแต่เอาไปใช้เพื่อศิลปินที่ทุกคนรักนี่แหละเชื่อฉันไหม ใช่ ฝากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันใบ้ให้นิดนึงวันที่30เนี่ยฉันก็เอาเงินไปใช้อีกแล้วแต่ฉันไม่บอกหรอกว่าไปใช้ทำอะไร แรงนะ แต่ก็ แร ใช้ งนะ แต่ก็ใช้ ก็ กับ คือไปซื้อหวย ไม่ใช่ค่ะ อ๋อ ฉันแน่บอกใบ้ให้แค่นี้แหละ เราเป็น อุ๊ย กองทุนชนะแฟนบอยเหรอ แหละ ซื้อหวย รับรอง เงี้ยไปลงทุน สนุก เออ เธอเอาเป็นว่าฉันจะมีคลิปพิเศษแล้วติดตามกันนะ ลุ้ จ๊ะ น แล้ เอา วติ นะ ดตามกันนะ ว่า จ๊ะ พิเศษอะไร แล้วรับรองได้ว่า Only Friend Dream On จะทำให้เธอออนจริงๆคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยเป็นคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดีครับ ไป บาย